วัสดีค่ะพบกับหนิงในฟู้ดทราเวลพารวยทำง่ายขายดีไม่มีเอานะคะวันนี้จะพามาทำคาสเซล่าเค้กกันค่ะคาสเซล่าจะเป็นเค้กไข่ที่เวลาอบมาแล้วจะมีความนุ่มดึงน่าทานมากๆเลยค่ะหรืออยากให้เนื้อแน่นขึ้นหน่อยก็จะทานที่แบบแช่เย็นไปแล้วก็มาทานได้ค่ะส่วนผสมก็เบสิกมากๆที่ทำก็ง่ายนะคะคล้ายชิฟฟ่อนเค้กเลยค่ะรับรองอร่อยถูกใจแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของคาสเตล่าเค้กนะคะก็จะมีแป้งเค้กค่ะไข่แดง5ฟองไข่ไก่1ฟองค่ะนมสดจืดน้ำมันพืชแล้วก็วานิลลาชนิดน้ำค่ะไข่ขาว5ฟองค่ะน้ำตาลทรายครีมออฟทาร์ทาแล้วก็เกลือป่นค่ะส่วนผสมครบแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะคะขั้นตอนแรกของคาสเตล่าเค้กนะคะเราก็จะนำน้ำมันพืชนะคะไปอยู่ในเข้าไมโครเวฟประมาณ30วินาทีถึง1นาทีนะคะให้ประมาณว่าร้อนมากๆค่ะเสร็จแล้วเราก็นำมาใส่อ่างผสมได้เลยนะคะแล้วก็ตามด้วยแป้งร่อนใส่เลยค่ะการที่เรานำน้ำมันไปอุ่นให้ร้อนนะคะแล้วก็ผสมกับแป้งก่อนเพราะว่าตัวแป้งจะได้มีน้ำมันเคลือบไว้นะคะเวลาเราคนแป้งผสมกับของเหลวที่เป็นนมสดนะคะจะทำให้แป้งไม่เกิดกลูเตนนะคะทำให้เนื้อเค้กมีความนุ่มเบานะคะก็คนให้เข้ากันเลยค่ะจะมีความหนืดๆแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็นำนมสดใส่เข้าไปได้เลยค่ะก็คนแล้วนะคะก็เสร็จแล้วก็นำไข่ไก่นะคะใส่ลงไปได้เลยค่ะเสร็จแล้วเราก็จะนำไข่แดง5ฟองนะคะใส่ลงไปได้เลยแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะก็ตามด้วยกลิ่นวานิลลาค่ะปัดนิดนึงส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะพักส่วนนี้ไว้แล้วก็เราจะไปตีไข่ขาวกันค่ะเราจะตีส่วนผสมของไข่ขาวนะคะก็นำไข่ขาวเทลงใส่อ่างผสมได้เลยค่ะตามด้วยเกลือป่นนะคะแล้วก็ครีมออฟทาร์ทาค่ะเราก็จะตีไข่ขาวให้ขึ้นฟูก่อนนะคะขึ้นฟูประมาณนี้แล้วก็ค่อยๆทยอยใส่น้ำตาลทรายได้เลยนะคะ
ตอนนี้ไข่ขาวแล้วก็ตั้งยอดได้ที่นะคะเดี๋ยวเราจะนำส่วนผสมของไข่แดงมาผสมกับส่วนผสมนี้นะคะจะค่อยๆคนคล้ายๆทำชิฟฟ่อนเค้กนะคะตอนนี้ส่วนผสมแล้วก็เข้ากันดีแล้วนะคะจะนำส่วนนี้ไปเทใส่พิมพ์ที่เป็นแบบถอดก้นนะคะแล้วก็อบแบบรองน้ำค่ะเราก็จะกระแทกพิมพ์เล็กน้อยนะคะพอไล่ฟองอากาศใหญ่เสร็จแล้วก็เราจะอบแบบรองน้ำนะคะก็จะนำน้ำร้อนเทใส่ถาดสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะนะคะก็จะห่อก้นพิมพ์ด้วยกระดาษฟอยล์นะคะกันน้ำเข้าเราก็ห่อสัก2 ชั้นก็ได้ค่ะก็วางเค้กในถาดน้ำร้อนได้เลยนะคะเราจะนำเค้กไปอบในอุณหภูมิ150 องศาไฟบนล่างนะคะเป็นเวลา1 ชั่วโมงค่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะคาสเตล่าเค้กมีความดึงๆน่าทานมากเลยนะคะเดี๋ยวหนิงจะมาตัดเสิร์ฟให้ดูนะคะนุ่มดึงมากเลยนะคะนี้ก้อนเมื่อกี้ท่านผู้ชมสามารถขายได้ราคา350 บาทนะคะสามารถขายตาม IG ตลาดนัดหรือว่าถ้าจะส่งก็ส่งทางGrab Taxi ได้เลยนะคะสูตรนี้จะง่ายที่ว่าวัตถุดิบก็หาง่ายมันจะมีแค่แป้งไข่นมน้ำตาลแล้วก็วานิลลาแค่นั้นเองนะคะทำง่ายขายดีไม่มีเอาแน่นอนค่ะไงก็ท่านผู้ชมถ้าอยากทำตามก็ดูได้ที่ foodtravel.tv นะคะวันนี้หนิงลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย